มาที่คุณสาธิตครับเอากปสกปปสเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ว่ามันต้องยอมรับความจริงว่าในรอบระยะเวลาที่เราขัดแย้งกันมา10 กว่าปีเนี่ยมันเคยมีประสบการณ์เรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ยในรัฐสภาเนี่ยมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือปี56นะครับคือผมยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้ผมว่าเราต้องพยายามเลี่ยงจุดที่อาจจะทำให้เกิดชนวนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งความหมายของผมก็คือว่าในตอนนั้นเนี่ยเรื่องของคณะกรรมาธิการศึกษาเรื่องนิรโทษกรรมนี่แหละมันกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความคลุมเครือไม่ชัดเจนที่เสนอต่อสภาแล้วก็เริ่มมีความสงสัยว่าพยายามที่ทำกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยไปเอื้อใครหรือไม่นะครับตอนนั้นพอมีกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยจริงๆร่างที่บอยชัยกับคณะเสนอทีแรกโอเคนะครับโอเคนะครับแต่ปัญหาก็คือการแปลยติซึ่งอันนี้จะเกิดจากอะไรเราไม่รื้อฟื้นที่จะมาพูดถึงนะฮะแต่มันไปสอดรับกับความระแวงสงสัยก่อนหน้านั้นมันมีเรื่องของคดีทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันมีเชื้ออื่นอยู่แล้วอันนี้อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดการชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นโอเคตรงนั้นก็จบไปคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นถอยกลับไปสู่ยุคนปช.ถอยกลับไปสู่ยุคพันธมิตรมันอาจจะรวมเรียกว่าเป็นระยะ10 กว่าปีของความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างที่พี่ประพันธ์สรุปเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะแล้วที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าแต่ละคดีเอาคดีกปปสเมื่อวานก่อนนะ นี่ตั้งแต่เกิดเหตุมาถึงเวลานี้นะมัน10 ปีแล้วนะ57มาถึง67นี่10 ปีแล้วนะครับพันธมิตรก็แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปฎีกาอีกผมก็เลยถามลุงกำนันเมื่อวานนะลุงตอนชุมนุมอายุเท่าไหร่ลุงบอกตอนนี้75ต้องหันไปทางนู้นนะ65นะกว่าจะจบนี่ลุงก็เกือบ80นะครับกองเชียร์ที่ไปเนี่ยผมยังสงสัยว่าถึงตอนฎีกาจะเหลือกี่คนนี่ประเด็นนี้ที่ยกขึ้นมาก็คือว่าพอมันถึงเวลาที่ต้องพูดกันเรื่องนี้ก็กลับมาถึงจุดที่ว่าแล้วเราจะเดินต่อยังไงวิธีการตัวกรรมาธิการเนี่ยผมมีข้อเสนอนะครับว่ากรรมาธิการศึกษาเนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดกรอบให้แต่ละพรรคการเมืองไปตามนี้ได้หรอกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพะวงกับรายละเอียดประเด็นที่คุณนำเสนอที่คุณแยกเป็นประเด็นข้อเท็จจริงต่างๆนั้นเนี่ยดีชอบแล้วถูกต้องที่อาจารย์ยุทธพรเสนอว่าเอาคดีมีคดีหลักมีคดีรองมีคดีอ่อนไหววิธีการที่จะทำกฎหมาย1ไปโดยอัตโนมัติ2มีคณะกรรมการพิจารณา3ก็คือรูปแบบผสมผสานกันมีทั้งกรรมการมีทั้งอัตโนมัติไปด้วยเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ดีที่เหลือนี่ผมว่าให้พรรคการเมืองร่างส่วนครม.จะมีร่างครม.ไหมนี่เรื่องหนึ่งนะครับประเด็นก็คือว่าพอนำเสนอในสภาเนี่ยจะทำยังไงให้ กระบวนการพิจารณากฎหมายเนี่ยมันมีความกระชับเร็วขึ้นเพราะเราก็รู้ว่ากระบวนการในสภาเนี่ยมันมหากาพย์ผมเคยทำกฎหมายฟอกเงินฉบับหนึ่งเกือบ2 ปีกว่านะครับกว่าจะจบกันเพราะถกกันเรื่องรายละเอียดโอเคทีนี้กรอบพอไปแบบนี้เข้าไปในสภาแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนขึ้นส่วนประเด็นที่เป็นเรื่องของความอ่อนไหวเดี๋ยวมาถกกันในรอบในช่วงหน้าเบื้องต้นนี่ผมก็คิดว่าในจุดยืนกปปสนะครับตั้งแต่ตอนที่เราชุมนุมแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเรื่องกปปสเรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ยถ้าไปเว้นบางเรื่องที่คนระแวงอย่างทุจริตที่พี่ประพันธ์พูดถึงเนี่ยว่ามันตัดประเด็นเหล่านี้ไปนะครับส่วนประเด็นเรื่อง112เนี่ยเดี๋ยวขยักไว้เพราะว่าหลังจากนั้นก็มีการคุยเมื่อกี้คิดว่ารัฐบาลควรเสนอร่างด้วยไหมถ้าจะมีในสมัยหน้าเนี่ยประเด็นผมนะความเห็นผมนะครับต้องเสนอต้องเสนอนะเพราะว่าส่วนรัฐบาลจะเสนออย่างไรนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่รัฐบาลต้องเสนอนะคือตอนนี้มันมีร่างอยู่ร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติก่อนหน้านั้นก็มีร่างของก้าวไกลประชาชนแล้วก็มีร่างของภาคประชาชนด้วยแล้วก็รวมทั้งร่างของพรรคครูปีดาบุญเพลิงนะตั้ง4 ร่างแล้วนะอยู่ในสภานะคือมี10 ร่าง20 ร่างไม่ได้มีความหมายอะไรเลยใช่แต่ว่ามันสะท้อนว่าถ้าความเห็นมันต่างกันบ้างนะมันจะทำให้มีความกลมกลืนมีความหลากหลายทางความคิดเห็นมากทีนี้มาขมวดโดยในนามของภาคประชาชนอย่างไอลอเนี่ยคิดยังไงคุณยิ่งชีพขออนุญาตผมเห็นด้วยกับเกือบทุกท่านว่าตอนนี้ช้านะครับ คือมันเร็วกว่านี้ได้แต่ด้วยความเคารพและด้วยความเห็นใจพรรคเพื่อไทยและคุณหมอนะครับคือพรรคเพื่อไทยก็มีแผลเมื่อปี56นะครับแล้วก็มีแผลอีกเรื่อง112เรื่องอ่อนไหวอีก
จะให้แล้วตอนนี้พรรคไม่ได้รวมเสียงได้ขนาดนั้นก็มีพรรคร่วมมีอะไร พอจะทำอะไรก็ต้องเกรงใจก็เลยต้องมีกรรมการมีอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะเห็นต่างกับคุณวรเทพนิดหน่อยตอนเปิดรายการว่าตอนนี้ใกล้มาแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ไม่ใกล้ แล้วก็ต่อให้คุณหมอทำงานเสร็จนะครับยื่นไปก็คงใช้เวลาเยอะกว่าจะเข้าสภากว่าจะตั้งกมทผ่านสสแล้วผ่านสวอีกสวใหม่ไม่รู้คิดยังไงอีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้เร็วนะครับเมื่อกี้ได้ฟังคำนิยามเป็นครั้งแรกเลยนะครับ น่าสนใจนี่ต้องคิดละเอียดแต่ผมคิดว่าเมื่อกี้ค่อนข้างกว้าง ซึ่งกว้างแล้วดีถ้าแคบอันตราย แต่กว้างไปก็ไม่ดีเท่าที่คิดตอนนี้ยังเห็นด้วยอยู่แต่ยังต้องกลับไปคิดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ25 ฐานความผิดขออนุญาตยังไม่เห็น แต่ก็โดยใจจริงเอาแบบอุดมคติก็เหมือนที่หลายท่านพูดมานะครับที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์เรานิรโทษกันมา23ผมเขียน23ไปพระท่าน ใช่ เรียกว่าเขียน22ไม่เป็นไร20 กว่าครั้งนะครับก็ บอก23 โอเค พระปกเก้าบอก21รวม66/23ด้วยไหมรวมด้วยนะผมสมมุติผมนับ23ไปเนี่ยทุกครั้งเนี่ยไม่มีการมาแจกแจงว่าจะเอาเฉพาะบางฐาน หรือว่าให้ไม่เอาบางฐาน แต่ก็คือรวมทั้งหมดดูเป็นช่วงเวลาดูเป็นเหตุการณ์นะครับทีนี้งานนี้มันจะยากเพราะว่ามันรวมเหตุการณ์เนี่ยมัน10 กว่าปีกับ20 ปีพอไปจำกัดแค่เวลาคืออย่างพอพฤษภา35 14 ตุลาเนี่ยมันจำกัดเวลาไม่กี่วันมันเคลียร์แต่พอคราวนี้มันเวลาเกือบ20 ปีเนี่ยพอไม่จำกัดอะไรเลยมันก็จะกว้างไปอีกนะครับแต่ผมขออนุญาตชี้แจงเมื่อกี้อย่างที่คุณหมอพูดตัวเลขว่ามันมีเป็นล้านคดีเนี่ยอันนี้มันก็เป็นข้อจำกัดทางสถิติความรู้ของเรา เพราะว่าเวลาที่เราขอข้อมูลไปที่ศาลเนี่ยศาลเขาไม่ได้แยกว่าในคดีการเมืองหรือไม่การเมืองเช่นพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็มีพวกแฮกเกอร์มีพวกส่งสแปมมีพวกรูปโป้เว็บพนันเนี่ยเขาก็รวมมาเป็นพรบคอมพิวเตอร์หมดนะครับดังนั้นคดีมันจึงเยอะแต่ถ้ามาแจกแจงตามนิยามเมื่อสักครู่พิจารณาเรื่องมูลเหตุจูงใจของการกระทำเนี่ยผมคิดว่ามันเหลือสัก10,000น่าจะเป็นเรือนหมื่นนะอย่างเก่งนะไม่ถึงล้าน ไม่ถึงไอ้ล้านเป็นคดีหรือเป็นคน คนที่เกี่ยวข้องแต่ไม่ใช่คนที่ถูกดำเนินคดี ก็อย่างที่ว่าตำรวจขยันไงก็ถ้าจับใจความนะครับ ต่อจากเรื่องของการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยทุกคนเห็นด้วยว่าควรจะต้องนิรโทษแน่นอนไม่มีใครไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในแนวทางเนี่ยเดี๋ยวจะแตกต่างกันแต่ที่นี้ผมขอเพิ่มเติมนิดเดียวเพื่อจะให้คุณหมอไปประกอบพิจารณาท่านลองไปอ่านกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับที่ผ่านมาเขาไม่เคยเขียนรายอะไรที่เป็นรายละเอียดอย่างที่คุณหมอไปศึกษามาเลยหรือกันมาธิการศึกษามาเลย อย่างเช่นเหตุการณ์พฤษภา35ทหารยิงประชาชนตายที่โรงแรมรัตนโกสินทร์แล้วไม่รู้กี่ศพนะครับนี่เหตุรุนแรงยิ่งกว่ามีเหตุเผาตึกมีเหตุเผาอะไร14 ตุลาก็มีเหตุเผาเขาบอกว่าผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมทั้งหมดเนี่ยนะในเหตุการณ์นั้นนะฮะไม่ผิดคดีถ้าอยู่ในสอบสวนก็ต้องยุติการสอบสวนไปอยู่ในชั้นอัยการก็สั่งไม่ฟ้องไปเขาเขียนแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นเหตุผู้ที่เข้าร่วมการชุมนุมและอยู่ในเหตุการณ์ทางการเมืองนั้นที่จะมาเป็นความผิดในทางกฎหมายอย่างที่คุณหมอบอกว่าตำรวจอุตส่าห์ไปตั้งข้อกล่าวหาตั้ง25 ข้อกล่าวหาเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแต่ละฉบับเนี่ยมันจบไปเลยไม่ต้องมีคณะกรรมการมาตีความอะไรอีกมันก็ครอบคลุมประชาชนหรือผู้เข้าร่วมเหตุการณ์ทั้งหมดคุณหมอลองเก็บตกตอบคำถามเท่าที่จำเป็นนะเชิญแล้วผมจะถามเพิ่มเติมนิดเดียวเชิญตรงนี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณครับที่คอมเมนต์จริงๆแล้วที่เราบอกเหตุการณ์นี่ก็เพราะแนวความคิดอย่างที่ท่านเสนอครั้งแรกแต่พอไปรวบรวมคดีออกมาแล้วนี่มันมีฐานความผิดเยอะแยะก็สรุปมาอย่างนั้นก็ไม่รู้เอายังไงแล้วเอาขอเอ่ยนามนะครับคนที่เสนอกฎหมายเข้าไปเขาก็พยายามจะผลักดันว่ามันเหตุการณ์มัน20 ปีมันเรื่องยุ่งยากเหมือนท่านไอรอพูดเนี่ยแหละนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีกรรมการไงขึ้นมา เสร็จแล้วพอแล้วก็ทางพวกเราก็เกรงเคยเจอสมัยท่านวรชัยใช่ไหมเดี๋ยวก็มี1-2เหมือนท่านสาธิตพูดถูกเป้งเลยนะครับเดี๋ยวเป็นแพ้ กรรมาธิการเนี่ยเป็นแพ้ก็เลยศึกษานะครับสุดท้ายก็เลยเอาเป็นว่าพันผสมและอ่านกฎหมายทุกฉบับนะฮะผมยังแย้งเลยนะครับมันมีกฎหมายที่ผสมอยู่2 ฉบับก็คือฉบับที่สงครามกับญี่ปุ่นต่อต้านญี่ปุ่นครับมีกรรมการเสร็จแล้วสมัยกึ่งพุทธศตวรรษ 2500 นี่มีกรรมการเป็นระดับจังหวัดก็มีเป็นกรรมการที่เหลืออย่างที่ท่านว่าเลย
ครั้งแรกเขาคิดอย่างท่านนั่นแหละตอนหลังเฮ้ยมันไม่ได้มันเยอะแยะเอามีกรรมการดีกว่า ก็มีความเข้มข้นคือเอากรรมการล้วนๆเลยดีกว่าดูแต่ต้นจนจบ ทุกคนว่ามันจะช้า ก็เลยเอามาเป็นผสมเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าเอาผสมไฮบริด ครับ ไฮบริดเห็นด้วยครับไฮบริดเห็นด้วย ครับ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้นะทวนทีนะคุณต้นนะคล้ายๆว่าที่คุณต้นทวนเมื่อกี้นะครับ คือเรื่องใหญ่คือจูงใจทางการเมืองเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวจะให้คุณหมออ่านอีกทีก่อนปิดในช่วงนี้นะ แต่ว่าอย่างนี้ที่หลักการใหญ่คือนี่แหละคดีไหนที่อยู่โรงพักก็ที่เป็นเข้าข่ายนะ ก็ยุติกันไป ครับ อัยการก็ถอนออกมา ครับ คดีที่อยู่ที่ศาลก็ยุติ ฮะ คดีไหนที่อ่า ถึง โดน ที่สุด โดนขังอยู่ แล้ว ปล่อย ก็ปล่อย อยู่ในคุกก็ปล่อย แต่ว่าหลักการใหญ่ของร่างตามที่ศึกษากัน อา มา ญานะไม่เอาไปให้ อาญานะ ก็ควรจะมีกรรมการ ครับ แต่กรรมการชุดนี้จะไม่มีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนร่างของพรรคก้าวไกลประมาณนั้น ถ้าผมเดานะ ครับ แต่จะเป็นกรรมการเนี่ยโทษที่มีอำนาจ ใช้ดุลพินิจน้อยที่สุดประมาณนั้น ถูกไหมฮะ ถูกต้องครับ ที่ว่าลูกผสมอะนะครับ โอเค กรรมการผมพูดนิดนึงนะฮะ ครับ พวกนี้ไม่ให้พูด กรรมการก็คือ หนึ่ง พูดเยอะพูดเยอะเลยอันนี้ เรื่องละเอียดอ่อนนะครับ เรื่องละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนก็มีตั้งแต่112แล้วก็ความผิดต่อเสรีภาพ ความผิดต่อร่างกายก็ได้นะครับ ละเอียดอ่อนแล้วอีกอันนึงก็คือคดีที่ไม่รู้จะไปร้องขอใคร มันไม่ชัดให้มากรรมการ หรือกรรมการเห็นเองว่ามันเกิดขึ้น เราไม่มีใครมีประวัติบันทึกไว้เลย เข้ามาเรียกร้องอะไรต่างๆ ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็คดีจุกจิกทั้งหลายนะครับ พอประมาณนั้นแหละเก็บตก แล้วก็กรรมการชุดนี้ก็มีอำนาจไม่เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ แต่ก็สามารถจะชี้ได้ว่าเกี่ยวข้องกับทางการเมือง คือทุกร่างจะมีกรรมการเนี่ยโทษหมด ครับ แล้วแต่จะชื่ออะไรก็แล้วแต่ ครับ นะทำหน้าที่อ่อนแข็งยังไงก็แล้วแต่ร่างของแต่ละร่างนะทีนี้เรียนเชิญคุณหมอนอ่านอีกสักรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ข้างในบอกว่า ให้อ่านอีกสักรอบหนึ่งอะไรนะคุณต้นแรงจูงใจ แร ทาง งการ จูง เมื ใจ อง แรงจูงใจ คืออย่างนี้ด้วยความเคารพนะครับ ผมพยายามที่จะจับใจความนะ แล้วคิดแบบประชาชนคนหนึ่งนะครับ ผมพยายามที่จะคิดแบบประชาชนคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าถ้าประชาชนจะถามพวกคุณทั้งหมด จุดเริ่มต้นคือทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วยครับ ถ้าคุณจะนิรโทษ ความคิดแรกที่ทุกคนยอมรับ ตั้งแต่ร่างของคุณวรชัยคือ จะไม่นิรโทษคนทุจริต จะไม่นิรโทษคนฆ่าคนทำผิดกฎหมายอาญาจำได้ไหมครับ แล้วทุกคนยอมรับ แต่พอมันกลายไปกลายมาประชาชนก็เริ่มงงว่าทำไมต้องรวมไอ้นั่นทำไมต้องแยกไอ้นี่ทำไมเราไม่กลับไปที่จุดแรก ทุจริตก็ไม่ได้โทษใช่ไหม ทำไมเราไม่กลับไปจุดแรก แล้ว สาม ก็ ข้อ อันนี้ก็ร่างชัดเจน ชัดเจน ไม่ได้โทษตรงนี้ ครับ แล้วก็ไม่โทษอาญาร้ายแรงด้วย ถูกไหม อาญาเกี่ยวของรัฐนี่ได้ที่ไปเผาอะไรก็ต้องยกให้หมดนะครับ เห็นไหมคือมันจะเพี้ยนไปเรื่อยๆ เหมือนกับใครขออะไรมาก็จะให้ แต่ของเอกชนเขามีสิทธิ์ไปฟ้องได้ อันนี้ประชาชนถาม ผมยังไม่เห็นด้วยกับคุณหมออยู่นะ มัว ป แต่ ระเด็น ตั้งคณะกรรมการเนี่ยกว่าจะตั้งเสร็จกว่าจะพิจารณา อีกเป็นปีฮะ คือ เป็นปีแน่นอน เขาศึกษาอยู่ มันเป็นไปอย่างที่หม่อมคึกฤทธิ์พูดอะถ้าอะไรที่อยากให้มันไม่เสร็จเร็วเนี่ยให้ตั้งกรรมการนะหม่อมคึกฤทธิ์นี่เขาบอกไว้เลย อะไรที่อยากให้มันช้าเนี่ยให้ตั้งกรรมการ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะท่านสรุปและเสนอเข้าไปในร่างเนี่ยเดี๋ยวพอตั้งกันมาธิการแล้วเนี่ยกรรมาธิการก็ไปกรองของท่านอีกทีหนึ่งจริงๆไอ้เรื่องที่ท่านเสนอมา25 ฐานนี่ก็อาจจะตัดออกไปหมดเลยก็ได้ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ